นิทานเรื่องราพันเซลนานมาแล้วมีแม่มดใจร้ายนามว่าแม่มดโกเทลอาศัยอยู่ในป่าลึกวันหนึ่งเธอขโมยเด็กทารกหญิงผมสีทองสวยงามจากครอบครัวหนึ่งตั้งชื่อเด็กหญิงว่าราพันเซลแม่มดโกเทลเลี้ยงดูราพันเซลในหอคอยกลางป่า หอคอยไม่มีประตูไม่มีบันไดาราพันเซลมีผมยาวสลวยสีทองยาวจนถึงพื้นเมื่อราพันเซลอายุส2องปีแม่หมดโกเทลต้องการขังเธอไว้ในหอคอยแม่มดโกเทลสอนให้ราพันเซลร้องเพลงราพันเซลราพันเซลปล่อยผมลงมาให้ฉันเมื่อแม่มดโกเทลต้องการขึ้นหอคอย เธอจะยืนอยู่ใต้หอคอยร้องเพลงราพันเซลจะปล่อยผมยาวลงมาแม่มดโกเทลจะใช้ผมของราพันเซลปีนขึ้นไปวันหนึ่งเจ้าชายรูปงามได้ยินเสียงร้องเพลงของราพันเซลเข่าลงไหลในเสียงเพลงเจ้าชายพยายามหาทางขึ้นหอคอยแต่ไม่พบวันหนึ่งเจ้าชายเห็นแม่มดโกเทลปีนขึ้นหอคอย เขาจึงแอบฟังเพลงเมื่อแม่มดโกเทลจากไปเจ้าชายร้องเพลงราพันเซลราพันเซลปล่อยผมลงมาให้ฉันราพันเซลปล่อยผมลงมาเจ้าชายปีนขึ้นไปราพันเซลตกใจเมื่อเห็นเจ้าชายเจ้าชายและราพันเซลตกหลุมรักกัน เจ้าชายมหาราพันเซลทุกวันแม่มดโกเทลรู้เรื่องเธอโกรธมากแม่มดโกเทลตัดผมราพันเซลไล่ราพันเซลไปอยู่ป่ากไกลโพน้นแม่มดโกเทลปลอมตัวเป็นราพันเซลรอเจ้าชายเมื่อเจ้าชายมาแม่มดโกเทลผลักเขาลงจากหอคอยเจ้าชายตาบอดเจ้าชายหลงทางในป่าเขาได้ยินเสียงร้องเพลงของราพันเซลราพันเซลวิ่งมาหาเจ้าชายเมื่อราพันเซลกอดเจ้าชาย น้ำตาของราพันเซลไหลลงบนตาเจ้าชายเจ้าชายหายตาบอดเจ้าชายและราพันเซลแต่งงานกันพวกเขามีชีวิตที่มีความสุขคติสอนใจความรักสามารถเอาชนะอุปสรรคได้เราควรช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยากเราไม่ควรทำบาปเพื่อแลกกับสิ่งใดก็ตาม